ริญนะคะฮัลโหลระวังตกนะให้พี่จอร์จจับก็ได้ไปมานี่เร็วเข้าไม่ได้ก็ข้ามมาตกน้ำตกตาดใหญ่ค่ะฮัลโหลอำนาจเจริญชานุมานค่ะน้ำตกตาดใหญ่นะคะแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอำนาจเจริญอีกหนึ่งแห่งค่ะจากที่โควิดนะครับโควิดเข้ามาบรรยากาศก็เปลี่ยนไปหมดนะครับธรรมชาติแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับอันนี้คือคลิปเล็กๆนะครับในการเที่ยวนะครับใครที่สนใจนะครับหลังโควิดนะครับน้ำตกตาดใหญ่นะครับจังหวัดอำนาจเจริญที่นี่จังหวัดอำนาจเจริญครับ